วันนี้นะคะเราอยู่ในงานเทศกาลแข่งเรือยาวประจำปี 2553 จังหวัดพิษณุโลกค่ะ วันนี้เราในตัวแทนของเยาวชนเครือข่ายเฝ้าระวังภัยเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ภาคเหนือตอนล่างค่ะวันนี้นะครับเราก็จะมาเฝ้าระวังภัยเครื่องดื่มแอลกอฮอล์โดยที่เราจะไม่ทำเหมือนทุกปีที่ผ่านมาเราจะแทรกซึมเนียนๆเหมือนหน้าพวกเราทั้ง3คนเลยครับก็คือเราจะมีแบบสอบถามมานะครับไว้คอยสอบถามสำหรับประชาชนมาร่วมงานประเพณีแข่งเรือในปีนี้กันครับโดยเรามีของรางวัลให้ต้องลองดูคาดเข็มขัดติดเครื่องยนต์และเตรียมตัวพร้อมที่ยานวันนี้ภารกิจของเรานะคะมีถึง2วันด้วยกันวันที่18และ19นี้ค่ะยังไงแล้วเนี่ยไม่อยากให้เสียเวลานะคะเราไปดูภารกิจของเราเองเลยดีกว่าไปยังพวกเรามาเลยติดเครื่องยนต์และเตรียมตัวพร้อมที่ยาน GPS จุดมุ่งหมายนั่นคือสุดจักรวาลส่งจุบ goodbye mama and say goodbye to earth และปาดน้ำตาออกจากแก้ม no matter how much ค่ะสำหรับการลงพื้นที่ในวันนี้นะคะพวกเราก็ยังเห็นเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องดื่มนะคะแต่ว่าอาจจะน้อยกว่าปีที่แล้วนิดนึงแต่เขาเปลี่ยนจากการสนับสนุนเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นการสนับสนุนเครื่องดื่มของน้ำดื่มนั่นเองค่ะวันนี้เราก็ต้องบอกว่าสนุกมากๆเลยยังไงเราเนี่ยก็อย่าลืมเรื่องของสุขภาพตัวเองแล้วก็การรณรงค์ในเรื่องของบุญประเพณีที่ดีงามไม่ว่าจะเป็นการสืบทอดเพื่อที่จะให้คนรุ่นหลังหรือว่าลูกหลานของเราได้สืบทอดประเพณีที่ดีงามต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ